เก็บเห็ดพึ่งขาลายกันค่ะอันนี้ไม่เก็บแล้วนะคะเลือกได้แล้วนะปกติวันมีให้เลือกเนี่ยวันไม่เก็บขาลายค่ะทำเลเก็บเห็ดของเราได้วันยังไงเราก็เจอทางออกเพราะว่ารถเขาก็จะใหญ่สุดของวันนี้แล้วค่ะในป่านะนานๆจะมีรถผ่านเข้ามานะคะเดินจริงๆsoพี่ต้อบอกว่ารถขับเข้ามาในป่าอันนี้คือพี่ต้อว่าชอบส่งเห็ดมาอวดกันน่ะพี่ต้อน่ะก็พามาแค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวพอเห็ดออกจริงๆแล้วมันจะไม่มีส่วนตอนนี้ก็คือโรงงานยังไม่เปิดเรียกว่าเราเก็บเอาแบบมาเก็บแล้วกันก็ใหญ่สุดนี่แหละเพิ่งเจอบอกว่าแล้วตอนนี้คือกินแกงเห็ดใส่พริกสดกับพริกแห้งแล้วก็ใส่กระเทียมจากต้อหลาพาเพลินสวีเดนนะทุกคนทานหน่อยนะคะวันนี้ต้มล้างก็ประมาณ10มันทำชิ้นใหญ่ๆให้น่ากินไปเลยทุกคนแกงเห็ดพึ่งหวานเห็ดพึ่งขาลายได้ยินไหมคะทุกคนเคี่ยวให้ละเอียดนะคะทุกคนเห็ดพึ่งขาลายใช้แบบก้นแก้วเรียกว่าไซส์ก้นแก้วนะจิ้มแจ่วแกงเขียวหวานแคนตาลูปอุ้ยโอเคป่าฝั่งนี้ถึงมีโอ้บอไม่เธอได้เยอะไหมผูได้เยอะมากเลยอ่ะพอกันไม่มันมีแต่ของมีแต่พอกันต้ออุ้ยแต่ว่านี่คือใหญ่สุดของวันนี้แล้วนะคะมาเจอพี่ต้อแล้วนะคะทุกคนเก็บแล้วกันก็ใหญ่สุดนี่แหละเพิ่งเจอบอกว่าเจ็บปวดมาดามแหนเก็บปะบอมุมไหนไปต่อการกีดเห็ดพึ่งขาลายได้แกงเลยวันนี้เจอพี่ต้อแล้วนะคะเรามาเจอคนพาหมานแล้วนะคะไปต่อค่ะทุกคนโอ้กางเกงวันหลวมแล้วพี่ต้อฉันแอบดูในรถแล้วเธอมีเสบียงเพียบเลยเปิดกล่องข้าวเปิดอะไรเรียบร้อยแล้วไปค่ะโอ้ยดีงามพี่ต้อใช่อ้าวเธอจะอุกอักเหรอฉันได้กลิ่นเธอไงวันก็เดาว่าพี่ต้อต้องเข้าฝั่งตรงข้ามแน่เลยฉันได้กลิ่นไปค่ะหวานก็จะเก็บเห็ดพึ่งขาลายไปให้พอได้แกงเลยนี่เห็ดพึ่งขาลายต้องเก็บแบบนี้เลยนะตะกร้าวันนี้อาจจะไม่สวยงามนะทุกคนเพราะว่าวันไม่ได้ตัดขาเลยต้องเดินไกลมากอ่ะต้องเดินทำเวลาเอานะคะเดินมาเจอพี่ต้อกลางป่าแล้วนะคะพี่ต้อบอกว่าเก็บได้แต่เห็ดพึ่งขาลายอันนี้เป็นสายพันธุ์เบียร์กนะคะเรียกว่าเห็ดต้นเบียร์กเห็ดพึ่งขาลายหมวกส้มค่ะแล้วหลายดอกด้วยแน่ได้แกงแน่นอนเลยดีงามนี่เพราะว่าเรามีใบแมงลักจากพี่ต้อนะคะทุกคนจ๋าจะได้แกงเป็นครั้งแรกของปีละมาเจอ3 ดอกไซส์นี้คือสวยมากแม่กำลังเดินหาทางออกแล้วนะคะทุกคนวันจะปักหมุดจุดจอดรถไว้ค่ะก็คืออย่าเดินไกลแต่เวลาเราเดินหาทางออกจากป่าทีไรจะตื่นเต้นทุกทีเลยแม่แต่วันคิดว่าวันรู้แล้วนะคะตอนนี้ถ้าได้ยินเสียงรถเราก็จะจับจุดทางเดินได้เลยนะคะก็คือใช้ Google Map นั่นเองค่ะแต่ว่ารถในป่านะนานๆจะมีรถผ่านเข้ามานะคะมาเจอกลุ่มเห็ดกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเห็ดหน้าร้อนค่ะทุกคนจ๋าเขาจะไม่ดอกใหญ่แต่ถ้ามาเดินกับเพื่อนแล้วเดินกัน2 คนช่วยกันดูทางก็จะดีค่ะทุกคนจ๋าแต่
แต่ว่าเพื่อนวันสายเก็บเห็ดเนี่ยต่างคนต่างเดินจริงๆตรงนี้จะชื้นนิดนึงนะคะ เวลาเก็บก็จะไม่ได้ขาดูแต่เห็ดดอกป้อมๆกำลังน่ากินตอนนี้คือพี่ต้อออกไปรอวันที่ถนนใหญ่แล้วนะคะพี่ต้อบอกว่ารถขับเข้ามาในป่าเหมือนเขาจะระแวงว่าเขาจะไปเกี่ยวรถเราพี่ต้อก็เลยต้องขับรถออกไปจากถนนใหญ่ค่ะออกไปจากถนนในป่าไปจอดในป่านะที่สวีเดนเขาจะทำที่จอดรถไว้ด้วยค่ะทุกคนก็คือมันจะมีที่เบี่ยงพี่ต้อก็เลยต้องขับรถไปจอดตรงที่เบี่ยงนะคะเดี๋ยววันก็จะหาเส้นทางออกไปแล้วก็จะไปเดินรอบถนนเอาค่ะอยู่ในป่า2 ชั่วโมงแล้วนะคะวันนี้อยู่บ้านร้อนมากทุกคนเข้าป่ายังชั่วหน่อยมีลมหน่อยนะคะสวยมากแม่เนี่ยค่ะยังเป็นดอกเล็กๆอีกเยอะเลยอยากมาอีกเนาะเยอะเลยค่ะทุกคนเสียงลมแรงมากมาเจอตรงทางออกเม็ดใหญ่ๆค่ะสวยมากเม็ดใหญ่มากเริ่มดอกใหญ่เม็ดในป่าเริ่มใหญ่แล้วค่ะทุกคนนี่ป่านอร์เวย์เยอะนะปีนี้เราเรียกว่าป่านอร์เวย์แต่อยู่ที่สวีเดนนะคะทุกคนมันอยู่ชายแดนสวีเดนนอร์เวย์ค่ะเริ่มได้ยินเสียงรถแล้วแม่Google Map ในสวีเดนเนี่ยก็เห็นเส้นทางในป่านะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็วันจะใช้ Google Map เวลาที่เราเดินออกจากป่าค่ะตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยพยายามฟังเสียงรถก่อนคือพยายามจะไม่เดินไกลแต่พอถึงเวลาออกแล้วเริ่มเหงื่อแตกทุกคนก็เริ่มดู Google Map แล้วก็พอเห็นว่าทางที่เราเดินเข้ามามันไกลมากเหงื่อจะแตกจ้าอาการแพนิคคือกลัวป่าก็มีแหละทุกคนแต่ว่าก็ชอบหาเห็ดด้วยตอนนี้ก็เริ่มเดินตามทางกวางนะคะทางกวางด้วยทางคนด้วยค่ะบางทีก็เส้นทางก็จะออกไปจากป่าไปที่ถนนนั่นเองนะคะบางทีนะไม่ได้บอกว่าทุกครั้งนะแต่มันก็ยังดีค่ะเพราะว่าเวลาเราเดินตามเส้นทางแล้วเราก็ดู Google Map อีกครั้งหนึ่งถ้าสมมุติว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ทางเดินเข้าป่าละทางเดินไปที่ถนนละเราก็แค่เดินย้อนกลับมาค่ะอย่าพยายามเดินออกนอกเส้นทางเวลาที่เราเดินออกแค่นั้นเองค่ะส่วนตอนเดินเข้านะวันไปให้สุดเลยทุกคนส่วนใหญ่วันก็จะไปกับพี่ต้อนะคะเวลามาป่าใหม่แบบนี้
พี่โตก็จะไปอีกที่หนึ่งคือเราก็จะส่งข้อความหากันว่าเธออยู่ตรงไหนฉันอยู่ตรงไหนแต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาคือ มาดามบ้านนาสวีเดนเนี่ยแหละหลงป่าทุกปีเลยนะคะ ทุกคนพี่โตได้ขับรถตามมารับวันทุกปีเพราะว่าเวลาวันเดินเร็วมากแต่ปีนี้วันต้องตั้งใจสัญญากับตัวเองว่าเราจะไม่เดินเร็วค่ะเพราะว่าวันเดินเร็วแล้ววันล้มในป่าทุกครั้งเลยค่ะทำให้ปวดหัวเข่านะคะตอนนี้สัญญากับตัวเองแล้วว่าฉันจะเดินนิ่งๆวันเดินป่ารอบแรกไปล้มไป3 รอบปวดหัวเข่าเลยจ้าอายุเราก็มากขึ้นแล้วนะคะก็คือต้องเดินระวังพยายามบอกตัวเองเฮ้ยเจออีกกลุ่มหนึ่งค่ะพยายามบอกตัวเองว่าเราต้องเดินระวังแล้วแม่กลุ่มนี้ค่ะโอ้สวยมากเริ่มเจอเป็นกลุ่มบ้างนะคะป่าต่างแดนค่ะทุกคนกลุ่มนี้คือสวยมากแม่ใส่กำลังแกงอร่อยเก็บเห็ดพึ่งขาลายกันค่ะถ่ายคลิปนี้ได้แกงให้กินแน่นอนอุ้ยนั่นว้าว5 ดอกแม่เต็มตะกร้านะ5 ดอกนี้อันนี้ไม่เก็บแล้วนะคะเลือกได้แล้วนะเหมือนที่บอกนะคะถ้าปกติวันมีให้เลือกเนี่ยวันไม่เก็บนะคะเห็ดพึ่งหมวกสีน้ำตาลมันไม่อร่อยเท่าเห็ดพึ่งหมวกเหลืองค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะไปแกงเอาค่ะ5 ดอกเป็นตะกร้านะอุ้ยขาเขาอร่อยดอกเขาไม่อร่อยนะคะเนี่ยดูได้เป็น1 แกงแล้วนะเห็ดพึ่งขาลายค่ะเรามาต่อคลิปนี้กันค่ะว่าหลังจากเจอพี่โต้แล้วเราจะหมานนะเริ่มหนักเห็ดพึ่งหวานแล้วค่ะแม่เอ้ยเห็ดพึ่งขาลายขออนุญาตเก็บใส่ถุงก่อนเลยบางคนก็จะมาดราม่าเก็บเห็ดใส่ถุงพลาสติกไม่เป็นไรนะคะทุกคนแป๊บเดียวแล้วก็ช่วงอากาศร้อนๆน่ะเก็บใส่ถุงพลาสติกเขาจะชื้นค่ะเขาจะไม่แห้งมากจนเกินไปเราไม่ได้เก็บข้ามวันข้ามคืนเนาะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วค่ะได้ถุงนึงเลยนะพร้อมกับอัปเดตเห็ดมันปูของเราค่ะต่อคลิปที่2กันค่ะทุกคนถึงกับเปลี่ยนป่ามาหาป่าใหม่เลยนะแล้วเราก็มาหากินริมถนนเพราะว่าเราไปป่าใหญ่พิสูจน์มาแล้วค่ะว่าเห็ดยังไม่ออกจริงๆก็มาเก็บตามถนนแบบนี้นะนู่นพี่ต้อหลาพาเพลินสวีเดนค่ะไหนล่ะอันนี้คือพี่ต้อมาเก็บรอบแรกไปแล้วนะคะพาน้องมาชี้จุดให้เก็บอีกจ้าทุกคนเนี่ย
เพราะว่า อันนี้คือพี่ต้อสงสารนะคะ เดี๋ยววันก็ไปทำงานค่ะ แล้วก็ชอบส่งเห็ดมาอวดกันน่ะพี่ต้อน่ะเขาไม่ได้ทำงานแล้วใช่ไหมล่ะเขาก็จะไปเก็บเห็ดแล้วเราก็ทำงานแล้วก็จะอิจฉาค่ะทุกคนพอวันหยุดทีหนึ่งพี่เขาก็เลยพาตะเวนมาหาแบบรู้ว่าเราอยากเก็บเห็ดตามสไตล์คนชอบเก็บเห็ดแล้วทุกคนพอเห็นเพื่อนเก็บเราจะอยู่ไม่ได้จ้าเราจะอุ้ยฉันอยากเก็บฉันอะไรแบบเขาก็เลยพามาค่ะทุกคนนี่แหละมีเพื่อนดีมีใจไปกว่าครึ่งนะก็พามาแค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวพอเห็ดออกจริงๆแล้วมันจะไม่มีเวลากันเลยค่ะวันก็จะไม่มีเวลาเพราะเหมือนที่เล่าให้ทุกคนฟังนะคะป่าเห็ดของวันนะมันจะมีจุดละแบบ10 โล5 โล10 โลค่ะถ้าเราไป2 คนเราก็ต้องแบ่งกันค่ะพี่เขาจะไม่คุ้มค่ะทุกคนเพราะว่าเขาสายเก็บเห็ดมันจะต้องไปแบบป่า100 โลแบบนั้นนะคะทุกคนใสกำลังน่ากินเลยส่วนตอนนี้ก็คือโรงงานยังไม่เปิดเรียกว่าเราเก็บเอาแบบเอาสนุกเอาขำๆกันนะคะก็ยังไม่เน้นยังไม่ขี้งกกันค่ะทุกคนจ้าวันก็มีป่าของวันนะแต่พี่ต้อยยังไม่ไปค่ะช่วงนี้บอกว่ามันยังไม่คุ้มค่ะทุกคนก็พามาเก็บตามทางแบบนี้ก่อนโรงงานยังไม่เปิดแบบนี้ถ้าวันก็ไม่ค่อยได้ขายอะค่ะทุกคนส่วนใหญ่เราก็จะเก็บกินกันแล้วก็ถ้ามีเยอะเราก็รอโรงงานเปิดอีกไม่กี่วันก็เปิดแล้วค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่รู้กำหนดที่แน่นอนนะคะนี่ใส่เห็ดต้นฤดูค่ะดูค่ะทุกคนมันร้อนจัดพี่โต้เขามาเล็งไว้เมื่อ2-3 วันที่แล้วค่ะเก็บยังไม่ได้ก็เลยพาวันมาวันนี้ปรากฏว่าฝนมันไม่ตกเลยแม่มันร้อนจนแบบเห็ดแห้งหมดเลยเสียดายเนาะเก็บไอ้ที่แบบยังสดๆอยู่บ้างนะคะได้ผัดกะเพราแท้แบบนี้วันก็ชอบกินนะทุกคนเห็ดต้นฤดูกาลเก็บกินอยู่ค่ะแต่ว่าพอช่วงไหนโรงงานขายก็คือเวลาเราออกจากป่าแล้วเราเอาเห็ดไปขายได้เลยไม่เคยกักไว้กินนะทุกคนส่วนใหญ่จะกักไว้แบบแบ่งคุณป้าข้างบ้านวันนี้วันน่าจะได้แบ่งคุณป้าข้างบ้านอยู่นะคะเดี๋ยวไปให้คุณป้ากินเห็ดต้นฤดูกาลกันค่ะโอเคงั้นถุงนี้จากคลิปที่2วันจะเก็บไปให้คุณป้าที่อพาร์ตเมนต์นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกงกินกันค่ะรอบแรกของปีนี้เลยจ้าเห็ดพึ่งขาลายแล้วเดี๋ยวจะพาทำนะคะว่าทำยังไงให้ขามันไม่ดำค่ะทุกคนนี่ผลงานวันนี้ของเราค่ะเนี่ยนะคะวิธีทำให้เห็ดพึ่งขาลายไม่ดำก็คือต้มน้ำให้เดือดแล้วเราก็มาลอกเห็ดทีละดอกแบบนี้ด้วยความรวดเร็วเราก็รีบตัดรีบเอาลงหม้อให้เร็วที่สุดค่ะดอกแก่ๆแบบนี้วันจะไม่กินนะคะนี่จะบอกว่าพี่ต้อหลาพาเพลินสวีเดนเก็บมาฝากส่วนวันเองน่ะจะเก็บแบบดอกอ่อนๆก็คือเราชอบกินแบบไหนเราจะเก็บแบบนั้นแต่ว่าขามันกินนะคะเพราะว่าหมวกอะเวลามันเป็นแบบนี้นะทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนกินแบบนั้นนะมันจะเป็นฟองน้ำแล้วค่ะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเห็ดตับเต่าเมืองไทยอะค่ะที่มันจะยุบเละๆอะค่ะทุกคนวันก็ไม่ค่อยชอบกินแบบนั้นวันชอบกินแบบไซส์นี้ค่ะถ้าวันเก็บเองวันจะเก็บไซส์นี้หมดเลยแต่ว่าถ้าพี่เขาเก็บมาให้แบบนี้วันก็กินหมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมต้มแกงเห็ดพึ่งขาลายหมวกน้ำตาลนะคะซึ่งสักพักหนึ่งวันจะไม่กินนะเพราะว่าเวลากินแล้วท้องอืดค่ะทุกคนแต่ว่าก็อยากกิน แปลกไหมแม่ก็อยากกินมันอร่อยค่ะแต่มันย่อยยากเพราะฉะนั้นจะกินเห็ดอะไรก็ต้องลองกินด้วยตัวเองนะผ่าแบบนี้เราก็รีบลงน้ำเลยค่ะแล้วมันจะไม่ดำค่ะตระกูลเห็ดพึ่งทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเห็ดพึ่งขาลายสีอะไรก็ตามเราควรจะต้มอย่างน้อย15 นาทีอันนี้ใช้วิธีการต้มล้างตามสูตรของคนบุรีรัมย์นะคะพ่อพาทำตั้งแต่เด็กเลยค่ะเวลาเราจะล้างเห็ดเราจะต้มล้างนะคะทุกคนเสร็จแล้วเอามาใส่น้ำเย็นแบบนี้เราจะได้เห็ดพึ่งขาลายที่ขาขาวๆเห็นไหมคะใครที่ทำเห็ดพึ่งขาลายแล้วขาดำๆก็คือต้องทำแบบนี้ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอามาลอกขาลายๆของเขาออกนะคะส่วนใครจะกินก็ได้นะแต่วันชอบลอกมันก็จะขาวแบบนี้บางคนลอกหมวกดอกด้วยแต่วันไม่ลอกนะคะ
วันวันกินแบบนี้เลยบางคนจะลอกสีน้ำตาลตรงนี้ออกอันเนี้ยดอกแก่ที่ทำให้ดูมันจะเป็นแบบเนี้ยเหมือนเห็ดละงูกเหมือนเห็ดตับเต่าทางอีสานนะคะมันจะแบบนั้นเลยนะคะ แต่วันชอบกินแบบนี้ดอกตุมๆคือมันจะแข็งรสชาติเหมือนปลาหมึกเลยค่ะทุกคนนี่คือเห็ดพึ่งขาลายแล้วเรามาชมต้มเห็ดแบบอีสานถ่ายคลิปกันค่ะวันนี้อร่อยแน่นอนจ้าเราก็ต้มไว้15 นาทีเลยค่ะต้มไปนานๆเลยทุกคนให้สบายใจเพราะว่าเขาไม่เละนะคะนี่วันใส่น้ำแบบคลุกคลิกแล้วตอนนี้คือกินแกงเห็ดใส่หน่อไม้แล้วปวดท้องค่ะก็เลยกินล้วนๆแบบนี้เลยใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงลืมพริกหายไปโขลกพริกมาค่ะทุกคนขอน้ำล้างครกหน่อยนะคะพริกสดกับพริกแห้งแล้วก็ใส่กระเทียมโอ้โหพริกค่ะแล้วก็ใบแมงลักจากต้อหลาพาเพลินสวีเดนนะทุกคนที่ต้อปลูกผักใบแมงลักริมระเบียงไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะได้กินปีนี้โอ้ยทุกคนฉุนพริกค่ะผงนัวนะคะใส่หลายแซ่บหลายค่ะน้ำปลาค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลาร้าค่ะไปค่ะไปชิมกันแกงเห็ดพึ่งขาลายครั้งแรกของปีนะคะทุกคนน่ากินมากต้มนานหน่อยนะคะวันนี้ตอนต้มล้างก็ประมาณ10 นาทีแล้วก็มาต้มในนี้อีก15 นาทีได้ค่ะแล้วก็วันทำชิ้นใหญ่ๆให้น่ากินไปเลยทุกคนนี่รสชาติจะกรุบกรอบค่ะเวลาเราเคี้ยวจะแบบกรุบกรอบเหมือนเนื้อกระดองปลาหมึกยักษ์ค่ะทุกคนโอ้โหมาค่ะทุกคนเรามากินเล่นๆกันเนาะหลังจากออกจากป่าช่วงนี้มีเวลาทำให้ชิมค่ะทำชิมให้ชมแกงเห็ดพึ่งหวานเห็ดพึ่งขาลายได้2 ถ้วยแม่หวานมากทุกคนมีความหวานออกมาจากน้ำแกงค่ะวันก็ตั้งใจทำชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวจะทำชิมให้ชมความกรุบๆนะคะได้ยินไหมคะทุกคนตั้งใจทำชิ้นใหญ่ๆดอกเล็กทำทั้งดอกเลยเคี่ยวให้ละเอียดนะคะทุกคนเห็ดพึ่งขาลายย่อยยากมากน้ำแกงอร่อยอันนี้ส่วนของหมวกจะมีความกรุบๆเนี่ยเก็บไซส์นี้คืออร่อยมากทุกคนจ๋าไซส์แบบ
ซส์แบบก้นแก้ว เรียกว่าไซส์ก้นแก้วนะเผ็ดพึ่งขาลายทำอะไรก็อร่อย ผัดกะเพรานึ่งจิ้มแจ่วแกงเขียวหวาน ลาบพลาแกงเห็ดน้ำปลาร้าฟินมากมากชอบมากมากผลไม้วันนี้เราเป็นเมลอน ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะแคนตาลูปค่ะอร่อยทั้งของคาวของหวานเทศกาลเก็บเห็ดยังมียาวต่อเนื่องจนถึงกลางเดือนตุลาคมขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์พูดคุยทักทายกันใต้คลิปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ